ตั้งแต่เด็กเราถูกสอนให้ขยันและประหยัดแล้วชีวิตจะดีขึ้นแต่ทำไมในโลกจริงคนที่ประหยัดที่สุดถึงมักดิ้นรนที่สุดนี่ไม่ใช่เพราะคุณโง่เรื่องเงินแต่มันอาจเป็นเพราะคุณเล่นเกมผิดกระดานตั้งแต่ต้นลองดูภาพนี้ให้ชัดคนหนึ่งเก็บเงินสดทุกเดือนอีกคนหนึ่งซื้อสินทรัพย์ที่ขึ้นราคาตามเวลาผ่านไป10 ปีคนแรกภูมิใจว่าไม่เคยเสี่ยงแต่คนที่2กลับมีทรัพย์สินที่ระบบช่วยดันราคาให้เองวันนี้ผมจะพาคุณถอดรหัสความจริง7ข้อว่าทำไมความประหยัดแบบเดิมอาจเป็นตั๋ว VIP สู่ความจนและทำไมคน 1% ไม่ได้รวยเพราะเก็บเงินสดเก่งแต่รวยเพราะเข้าใจกลไกของเงินเฟ้อหนี้ภาษีและ leverage ถ้าคุณเพิ่งเข้ามาใหม่ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Money Control กดกระดิ่งแจ้งเตือนแบบทั้งหมดไว้ตอนนี้เลยครับเพราะเนื้อหาแบบนี้ไม่ใช่สิ่งที่อัลกอริทึมจะผลักให้คนส่วนใหญ่เห็นเองระบบชอบคนที่เชื่อฟังแต่ช่องนี้สร้างมาเพื่อคนที่อยากรู้ทันระบบและฟังให้ดีมีข้อหนึ่งในคลิปนี้ที่สำคัญกว่าทุกข้อและหลายคนจะไม่เชื่อว่ามันอยู่ในชีวิตตัวเองแล้วผมจะยังไม่เฉลยตอนนี้เพราะถ้าคุณยังไม่เข้าใจ3กลไกแรกคุณจะมองข้อสุดท้ายไม่ออกเลยก่อนจะพูดเรื่องคนรวยเราต้องเริ่มจากโจรที่สุภาพที่สุดก่อนมันไม่ถือปืนไม่ขู่คุณและไม่เคยส่งใบแจ้งหนี้แต่มันกินกำลังซื้อของคุณทุกวันอย่างเงียบกริบข้อ 1. เงินเฟ้อขโมยความมั่งคั่งเงียบๆครับลองนึกถึงคนทำงานเงินเดือน 25,000 บาทเขาตัดกาแฟแพงลดช้อปปิ้งและเก็บเงินได้เดือนละ 3,000 บาทคนทั่วไปจะชมว่าเขามีวินัยแต่พอผ่านไปหลายปีเขากลับซื้อของได้น้อยลงทั้งที่ตัวเลขเงินในบัญชีเพิ่มขึ้นนี่คือจุดที่คนส่วนใหญ่โดนหลอกเพราะสมองเรามองจำนวนเงินไม่ใช่กำลังซื้อบัญชีมีเงิน 100,000 บาทอาจทำให้คุณรู้สึกปลอดภัยแต่ถ้าค่าข้าวค่าเช่าค่าน้ำมันและค่ารักษาพยาบาลขึ้นไปเรื่อยๆเงิน 100,000 บาทนั้นไม่ได้ยืนอยู่ที่เดิมมันกำลังถอยหลังแบบไม่ส่งเสียงเงินเฟ้อทำงานเหมือนปลวกในเสาไม้บ้านยังดูแข็งแรงสีผนังยังสวยโต๊ะยังตั้งตรงแต่ข้างในถูกกัดจนกลวงวันที่คุณรู้ตัวไม่ใช่วันที่ปลวกเริ่มกินแต่เป็นวันที่หลังคาเริ่มซุดลงมาทับชีวิตคุณแล้วกลไกมันเย็นกว่านั้นมากเมื่อธนาคารกลางเพิ่มปริมาณเงินในระบบหรือเมื่อเศรษฐกิจถูกกระตุ้นด้วยเครดิตเงินใหม่ไม่ได้ไหลเข้ากระเป๋าทุกคนพร้อมกันคนที่อยู่ใกล้แหล่งเงินก่อนเช่นเจ้าของสินทรัพย์ธุรกิจใหญ่และสถาบันการเงินมักได้ใช้เงินก่อนที่ราคาจะปรับขึ้นเต็มที่ส่วนคนทำงานประจำจะได้รับผลกระทบที่หลังผ่านค่าครองชีพที่แพงขึ้นนี่คือเหตุผลที่ความเหลื่อมล้ำขยายตัวไม่ใช่เพราะคนจนไม่ประหยัดพอเสมอไปแต่เพราะสินทรัพย์ของคนรวยวิ่งขึ้นตามระบบขณะที่ค่าแรงของคนธรรมดาวิ่งช้ากว่าเงินสดจึงไม่ใช่ที่หลบภัยถาวรแต่มันเป็นห้องรอที่ผนังกำลังเลื่อนเข้าหากันสมมุติเมื่อ10 ปีก่อนคนหนึ่งเก็บเงินสด 500,000 บาทอีกคนหนึ่งทยอยซื้อกองทุนดัชนีอสังหาหรือสินทรัพย์ที่มีรายได้คนแรกอาจจะมีตัวเลขใกล้เคียงเดิมในบัญชีแต่คนที่2มีโอกาสได้รับทั้งราคาสินทรัพย์ที่เพิ่มขึ้นและกระแสเงินสดนี่ไม่ใช่เวทมนต์สายมูมันคือโครงสร้างของเกมทุนนิยมวิธีใช้ทันทีคือหยุดถามแค่ว่าเดือนนี้ฉันเก็บเงินได้เท่าไหร่แล้วเริ่มถามว่าเงินที่เก็บไว้กำลังอยู่ในรูปแบบที่ชนะเงินเฟ้อหรือแพ้มันคุณยังต้องมีเงินสำรองแต่เงินสำรองคือกันชนไม่ใช่บ้านทั้งหลังของชีวิตการเงินถ้าคุณฝากอนาคตทั้งหมดไว้กับเงินสดคุณไม่ได้ปลอดภัยคุณแค่กำลังถูกปล้นแบบสุภาพและนี่แหละครับรอยแผลแรกของคนประหยัดคุณไม่ได้เสียเงินเพราะใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเท่านั้นบางครั้งคุณเสียเงินเพราะเก็บมันไว้ในที่ที่ระบบออกแบบให้มันค่อยๆตายแต่โจรตัวแรกยังไม่ร้ายเท่าตัวต่อไปเพราะตัวต่อไปไม่ได้ทำให้คุณกลัวมันทำให้คุณรู้สึกดีรู้สึกฉลาดและรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนมีวินัยนั่นแหละคือส่วนที่อันตรายถ้าสิ่งหนึ่งทำให้คุณรู้สึกปลอดภัยเกินไปคุณควรถามทันทีว่าใครได้ประโยชน์จากความปลอดภัยนั้นคุณเคยเห็นไหมคนที่ภูมิใจมากว่าเงินทั้งหมดอยู่ในบัญชีฝากประจำเขาไม่ได้ผิดที่อยากปลอดภัยแต่ปัญหาคือบางกรงไม่ได้ทำจากเหล็กบางกรงทำจากดอกเบี้ยเล็กๆที่ทำให้คุณไม่กล้าหนีข้อ 2. ดอกเบี้ยเงินฝากคือภาพลวงตาครับมีชายคนหนึ่งฝากเงินอย่างมีวินัยทุกเดือนเขาเปิดแอปธนาคารเห็นดอกเบี้ยเข้ามาไม่กี่10 บาทคนทั่วไปจะรู้สึกว่าเงินกำลังทำงานแต่ความจริงคือเงินอาจทำงานช้ากว่าราคาของชีวิตที่กำลังวิ่งหนีไปไกลแล้วภาพนี้โหดแต่ต้องพูดดอกเบี้ยเงินฝากคือยาชาไม่ใช่ยาแก้โรคมันทำให้คุณรู้สึกว่าบาดแผลไม่เจ็บแต่ไม่ได้หยุดเลือดที่ไหลออกจากกำลังซื้อถ้าเงินฝากให้ผลตอบแทนน้อยกว่าเงินเฟ้อจริงคุณไม่ได้รวยขึ้นคุณแค่จนลงในรูปแบบที่สุภาพกว่าเดิม
ธนาคารไม่ใช่องค์กรการกุศลเงินที่คุณฝากไว้คือวัตถุดิบของธุรกิจธนาคารเอาเงินนั้นไปปล่อยกู้ในอัตราที่สูงกว่าส่วนคุณได้รับเศษส่วนเล็กๆเป็นรางวัลทางจิตวิทยามันเหมือนคุณให้คนอื่นยืมเครื่องจักรไปผลิตเงินแล้วเขาส่งเศษเหรียญกลับมาให้คุณเพื่อบอกว่าขอบคุณที่ไว้ใจระบบกลไกจิตวิทยาที่ขังคนไว้ตรงนี้คือ safety bias สมองมนุษย์ชอบสิ่งที่แน่นอนแม้ผลตอบแทนจะต่ำเพราะความแน่นอนกระตุ้นความรู้สึกควบคุมได้แต่ตลาดทุนสินทรัพย์และธุรกิจมีความผันผวนสมองจึงตีความว่าเสี่ยงทั้งที่ความเสี่ยงที่แท้จริงคือการปล่อยเงินให้มูลค่าลดลงทุกปีลองส่องตัวเองตรงนี้ครับเดือนที่แล้วคุณเลือกความปลอดภัยกี่ครั้งทั้งที่ลึกๆคุณรู้ว่ามันไม่ได้พาคุณไปไหนถ้าประโยคนี้ทำให้คุณอึดอัดเขียนตัวเลขนั้นไว้ในคอมเมนต์สั้นๆก็พอไม่ใช่เพื่อให้ผมรู้จักคุณแต่เพื่อให้คุณหยุดโกหกตัวเองเคสของคน 1% ต่างออกไปพวกเขาไม่ได้รังเกียจเงินสดแต่ไม่บูชาเงินสดคาร์โลส สลิมเคยเป็นมหาเศรษฐีอันดับต้นของโลกหลายปีแต่สิ่งที่น่าสนใจไม่ใช่ชีวิตหรูหราเขาขึ้นชื่อเรื่องการถือครองธุรกิจและสินทรัพย์ระยะยาวนี่คือคนที่เข้าใจว่าความมั่งคั่งไม่ได้อยู่ในบัญชีที่นิ่งแต่มันอยู่ในสิ่งที่ระบบต้องจ่ายเงินให้ซ้ำๆคนธรรมดาถามว่าฝากที่ไหนปลอดภัยที่สุดคน 1% ถามว่าสินทรัพย์อะไรจะกินเงินเฟ้อแทนฉันนี่คือ mindset ที่ต่างกันคนละโลกฝั่งหนึ่งป้องกันตัวจากความกลัวอีกฝั่งใช้ระบบเดียวกันสร้างแรงส่งคุณไม่จำเป็นต้องเป็นมหาเศรษฐีเพื่อเริ่มคิดแบบนี้แต่คุณต้องเลิกคิดว่าเงินสดคือพระเจ้าวิธีใช้ทันทีคือแบ่งเงินเป็น3ชั้นชั้นแรกเงินสำรองฉุกเฉิน 3-6 เดือนชั้นที่2เงินสำหรับโอกาสเช่นการเรียนรู้หรือการลงทุนชั้นที่3เงินที่ต้องไปอยู่ในสินทรัพย์ที่มีโอกาสชนะเงินเฟ้อไม่ต้องกระโดดเข้าไปเสี่ยงแบบแมงเม่าแต่ต้องเริ่มศึกษากติกาเพราะคนที่ไม่ศึกษาจะถูกขายความปลอดภัยแพงที่สุดเสมอประเด็นไม่ใช่เงินฝากเลวประเด็นคือการใช้เงินฝากผิดหน้าที่เงินฝากควรเป็นลานจอดชั่วคราวไม่ใช่สุสานของอนาคตถ้าคุณจอดเงินไว้ที่เดิมนานเกินไประบบจะไม่ด่าคุณไม่เตือนคุณและไม่ปลุกคุณมันจะปล่อยให้คุณรู้สึกดีจนวันที่คุณซื้อชีวิตแบบเดิมไม่ไหวนี่คือจุดที่ต้องดึงสติเพราะหลังจากคนส่วนใหญ่เชื่อว่าเงินสดปลอดภัยแล้วระบบจะเสนออีกสิ่งหนึ่งที่คนจนกลัวแต่คนรวยใช้เป็นอาวุธมันคือคำเดียวกันแต่ผลลัพธ์คนละโลกอย่าเพิ่งรีบตัดสินคำว่านี่เพราะนี่บางแบบคือโซ่ตรวนแต่นี่บางแบบคือคันโยกที่คน 1% ใช้ยกทั้งชีวิตขึ้นจากพื้นคำถามคือคุณกำลังถือโซ่หรือกำลังถือคันโยกคนส่วนใหญ่ได้ยินคำว่านี่แล้วขนลุกเพราะประสบการณ์ของเขาคือบัตรเครดิตรถผ่อน72 งวดและของที่ซื้อมาก่อนจะมีเงินแต่ในห้องประชุมของคนรวยนี่ไม่ได้ถูกมองแบบนั้นข้อ 3 คน 1% ใช้หนี้เป็น leverage ครับลองดูคน2คนคนแรกกู้เงินเพื่อซื้อรถยุโรปป้ายแดงเขาได้ภาพลักษณ์ทันทีแต่รายได้ไม่ได้เพิ่มคนที่2กู้เพื่อซื้อสินทรัพย์หรือขยายธุรกิจที่สร้างกระแสเงินสดทั้งคู่เป็นหนี้เหมือนกันแต่คนหนึ่งซื้อภาระอีกคนซื้อเครื่องจักรผลิตเงินนี่คือความจริงที่โรงเรียนไม่สอนหนี้ไม่ได้ดีหรือเลวโดยตัวมันเองหนี้เป็นเครื่องขยายผลถ้าคุณใช้หนี้กับของที่มูลค่าลดลงหนี้จะขยายความจนของคุณแต่ถ้าคุณใช้หนี้กับสินทรัพย์ที่สร้างรายได้มากกว่าต้นทุนดอกเบี้ยหนี้จะขยายความมั่งคั่งให้คุณเร็วกว่าการเก็บเงินสดล้วนๆคนธรรมดาใช้หนี้เพื่อเร่งการบริโภคคน 1% ใช้หนี้เพื่อเร่งการถือครองนี่คือคนละสมองคนละเกมและคนละปลายทางคนหนึ่งกู้เพื่อให้ตัวเองดูรวยวันนี้อีกคนกู้เพื่อให้สินทรัพย์จ่ายแทนตัวเองในวันพรุ่งนี้ความต่างไม่ได้อยู่ที่คำว่าหนี้แต่อยู่ที่สิ่งที่หนี้ไปซื้อกลไกเชิงระบบทำให้เรื่องนี้ยิ่งโหดเมื่อมีเงินเฟ้อหนี้ระยะยาวบางประเภทจะถูกชำระด้วยเงินในอนาคตที่มูลค่าลดลงถ้ารายได้หรือสินทรัพย์ของคุณปรับขึ้นตามเวลาภาระหนี้อาจเบาลงเมื่อเทียบกับกำลังหารายได้แต่นี่ใช้ได้เฉพาะกับหนี้ที่ผูกกับสินทรัพย์หรือรายได้จริงไม่ใช่หนี้บริโภคที่ทิ้งไว้แค่ของเสื่อมราคาและค่างวดกัดคอจอห์น ดี ร็อกเกอร์เฟลเลอร์ไม่ได้สร้าง Standard Oil ด้วยการเก็บเงินสดอย่างเดียวในแนวคิดของอุตสาหกรรมยุคนั้นผู้ชนะคือคนที่ใช้ทุนโครงสร้างและการควบรวมเพื่อครอบครองห่วงโซ่เขาไม่ได้เล่นเกมแบบคนที่รอมีเงินครบก่อนค่อยขยับเขาเล่นเกมของ Scale และ Leverage นี่คือเหตุผลที่ทุนใหญ่โตเร็วกว่าค่าแรงเพราะทุนรู้จักยืมแรงของเวลาและเงินคนอื่นแต่ฟังให้ชัดครับนี่ไม่ใช่ใบอนุญาตให้คุณไปก่อหนี้มั่วหนี้เลวคือหนี้ที่ทำให้โดพามีนพุ่งวันนี้แล้วคอร์ติซอลตามมาทุกสิ้นเดือน
ซื้อของใหม่อาจทำให้คุณรู้สึกชนะสังคม3 วันแต่ค่างวดจะตามเก็บภาษีความอยากของคุณไปอีกหลายปีนี่คือหนี้ที่เปลี่ยนคุณจากเจ้าของชีวิตเป็นลูกจ้างของอดีตตัวเองวิธีคัดกรองง่ายๆคือถาม3คำถาม 1. หนี้นี้ซื้อสิ่งที่เพิ่มมูลค่าหรือสร้างรายได้ไหม 2. กระแสเงินสดรับมากกว่าต้นทุนหนี้หรือไม่ 3. ถ้าแผนพลาด6 เดือนคุณยังรอดหรือเปล่าถ้าตอบไม่ได้อย่าเรียกมันว่า leverage เรียกมันตามจริงว่าการพนันที่แต่งตัวเป็นการลงทุนเราใกล้จะถึงข้อที่ผมพูดถึงตั้งแต่ต้นแล้วครับแต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นคุณต้องเห็นก่อนว่าแม้คุณหาเงินได้มากขึ้นระบบก็ยังมีประตูอีกบานที่คอยตัดแต้มคุณคนทำงานประจำถูกหักก่อนใช้แต่คนถือสินทรัพย์มักมีช่องทางจัดเกมก่อนจ่ายนี่คือชั้นที่คนส่วนใหญ่ไม่กล้ามองเพราะมันทำให้คำว่าแฟร์แตกคามือจำไว้ครับนี่ไม่ใช่ปีศาจปีศาจคือความไม่รู้ว่าหนี้แบบไหนกำลังควบคุมคุณถ้าคุณใช้หนี้เพื่อซื้อหน้าตาคุณกำลังจ่ายค่าเช่าให้ภาพลวงตาแต่ถ้าคุณใช้หนี้เพื่อซื้อกระแสเงินสดคุณเริ่มย้ายฝั่งจากเหยื่อไปสู่ผู้เล่นและเมื่อคุณเริ่มย้ายฝั่งระบบจะไม่ปล่อยให้คุณเดินง่ายๆเพราะด่านต่อไปไม่ใช่เรื่องเงินเฟ้อไม่ใช่เงินฝากและไม่ใช่หนี้แล้วแต่มันคือโครงสร้างภาษีที่เงียบกว่าลึกกว่าและลงโทษคนทำงานหนักได้แนบเนียนกว่าที่คุณคิดภาษีไม่กัดคุณตอนซื้อของชิ้นใหญ่มันกัดคุณทุกครั้งที่เงินเดือนเข้าบัญชีและที่เจ็บกว่านั้นคือคนที่ยิ่งซื่อกับระบบที่สุดมักถูกหักก่อนเป็นคนแรกข้อ 4. ภาษีลงโทษคนทำงานแต่เอื้อคนถือสินทรัพย์ครับลองดูพนักงานคนหนึ่งที่เงินเดือนขึ้นจาก 30,000 เป็น 50,000 คนรอบตัวบอกว่าเก่งขึ้นชีวิตดีขึ้นอนาคตมั่นคงขึ้นแต่พอเงินเข้าจริงเขาถูกหักภาษีประกันสังคมค่าเดินทางค่าอาหารและค่าของชีพที่แพงขึ้นสุดท้ายเงินที่เพิ่มมาไม่ได้กลายเป็นอิสรภาพมันกลายเป็นช่องให้ระบบเข้ามาหักส่วนแบ่งได้มากขึ้นนี่คือกับดักที่คนทำงานประจำไม่ค่อยกล้าพูดรายได้จากแรงงานมักถูกเห็นชัดที่สุดตรวจง่ายที่สุดและหักง่ายที่สุดแต่รายได้จากสินทรัพย์มักมีพื้นที่ให้จัดโครงสร้างมากกว่าคนถือธุรกิจมีค่าใช้จ่ายมีค่าเสื่อมมีการลงทุนซ้ำมีการวางแผนภาษีส่วนลูกจ้างจำนวนมากมีแค่เงินเดือนเข้ามาแล้วถูกตัดก่อนจะได้วางแผนด้วยซ้ำนี่ไม่ใช่การบอกให้หลบภาษีแต่คือการบอกให้เข้าใจสนามที่คุณกำลังยืนอยู่กลไกมันเยือกเย็นมากรัฐและระบบการเงินชอบรายได้ที่คาดการได้เพราะมันเก็บง่ายเงินเดือนคือท่อน้ำที่ไหลตรงเห็นปลายทางชัดและล็อกได้ตั้งแต่ต้นทางแต่สินทรัพย์คือโครงข่ายที่ซับซ้อนกว่ากำไรบางส่วนเลื่อนเวลาได้บางส่วนแปลงเป็นการลงทุนได้บางส่วนถูกป้องกันด้วยโครงสร้างทางกฎหมายคน 1% ไม่ได้ฉลาดเพราะไม่จ่ายอะไรเลยเขาฉลาดเพราะรู้ว่าเงินก้อนเดียวกันถ้าวางในโครงสร้างต่างกันผลลัพธ์ต่างกันมหาศาลดูแซม วอลตันผู้สร้าง Walmart ภาพภายนอกคือชายขับรถกระบะเก่าใช้ชีวิตเรียบทำงานเหมือนคนธรรมดาแต่แกนจริงของเกมอยู่ในซัพพลายเชนและโครงสร้างธุรกิจเขาไม่ได้รวยจากการแลกชั่วโมงกับเงินเดือนเขารวยจากระบบที่ทำให้สินค้าหมุนเงินหมุนและอำนาจต่อรองหมุนเข้าหาตัวเองบทเรียนไม่ใช่ให้คุณไปเปิดห้างพรุ่งนี้บทเรียนคืออย่าเอาทั้งชีวิตไปผูกกับรายได้รูปแบบเดียวที่ระบบหักได้ง่ายที่สุดวิธีนำไปใช้คือเริ่มจากสร้างรายได้ที่มีโครงสร้างไม่ใช่แค่หารายได้เพิ่มแบบทำงานหนักขึ้นคุณต้องเริ่มแยกบัญชีส่วนตัวกับบัญชีสร้างสินทรัพย์เริ่มเรียนรู้ค่าใช้จ่ายที่ถูกต้องตามกฎหมายเรียนรู้ภาษีพื้นฐานและสร้างรายได้ที่ไม่ต้องแลกแรงตรงทุกบาทอาจเริ่มจากธุรกิจเล็กทักษะเสริมกองทุนสินทรัพย์ให้เช่าหรือระบบออนไลน์ที่สร้าง cash flow ถ้าคุณไม่รู้ภาษีคุณไม่ได้แค่จ่ายเงินคุณกำลังเล่นเกมโดยไม่อ่านกติกาลองถามตัวเองตรงๆรายได้ของคุณวันนี้เป็นท่อเดียวที่ระบบตัดได้ทันทีหรือเปล่าถ้าใช่คุณไม่ได้มั่นคงคุณแค่ยังไม่ถูกบีบแรงพอเพราะปัญหาที่ลึกกว่าภาษีคือแม้คุณเริ่มเห็นกติกาแล้วสมองคุณเองอาจยังไม่ยอมให้คุณขยับมันจะกระซิบว่าอย่าเสี่ยงอย่าออกจากมุมปลอดภัยอย่าทำอะไรที่คนรอบตัวไม่เข้าใจและเสียงนั้นฟังดูมีเหตุผลมากจนคนส่วนใหญ่ตายคามุมเดิมโดยคิดว่าตัวเองรอบคอบมีบางคุกที่ไม่ต้องมีลูกกรงมันใช้คำว่ากลัวพลาดเป็นกุญแจและคนที่ติดอยู่ข้างในมักเรียกมันว่าความปลอดภัยข้อ 5. loss aversion ขังคุณไว้ในมุมแคบครับลองนึกถึงคนที่เก็บเงินสดไว้ 500,000 เป็นเวลา10 ปีเขาภูมิใจว่าไม่เคยขาดทุนไม่เคยเสี่ยงไม่เคยเสียเงินต้นแต่พอหันไปดูราคาบ้านค่าเช่าอาหารและสินทรัพย์ดีๆเขาพบว่าทุกอย่างวิ่งหนีไปไกลตัวเลขในบัญชียังอยู่แต่กำลังซื้อถูกกัดจนบางลงเขาไม่ได้แพ้เพราะโง่
เขาแพ้เพราะสมองมนุษย์เกลียดความเจ็บจากการเสียมากกว่าความเจ็บจากการพลาดโอกาสนี่คือ loss aversion สมองเรารู้สึกเจ็บกับการขาดทุนทันทีมากกว่าการสูญเสียแบบเงียบๆระยะยาวถ้าหุ้นลง 10% คุณปวดท้องทันทีแต่ถ้าเงินสดถูกเงินเฟ้อกัดปีละนิดคุณแทบไม่รู้สึกอะไรระบบจึงไม่ต้องขู่คุณมันแค่ปล่อยให้ความกลัวของคุณทำงานแทนคุณจะเลือกสิ่งที่ดูไม่เจ็บวันนี้แม้มันทำให้ชีวิตแคบลงทุกปีกลไกในสมองเกี่ยวข้องกับอะมิกดาลาและคอร์ติซอลเมื่อคุณเห็นความเสี่ยงสมองจะตีความเหมือนภัยคุกคามมันไม่ได้ถามก่อนว่านี่คือความเสี่ยงที่คำนวณได้หรือความเสี่ยงแบบโง่ๆมันแค่สั่งให้คุณถอยนี่คือเหตุผลที่คนจำนวนมากบอกว่าตัวเองรอจังหวะแต่ความจริงคือเขากำลังรอวันที่ตัวเองไม่กลัวซึ่งวันนั้นมักไม่มาถึงตรงนี้ต้องพูดให้แฟร์ความกลัวไม่ใช่ศัตรูเสมอไปบางครั้งมันช่วยให้คุณไม่เอาเงินไปเผากับแชร์ลูกโซ่เหรียญปั่นหรือธุรกิจที่ตัวเองไม่เข้าใจแต่ถ้าความกลัวทำให้คุณไม่เรียนรู้ไม่ทดลองไม่สร้างระบบป้องกันดาวน์ไซด์มันไม่ใช่ความรอบคอบแล้วครับมันคือคุกที่แต่งตัวเป็นเหตุผลกรณีอิงวาแคมพราดผู้ก่อตั้งไอเคียน่าสนใจเขาขึ้นชื่อเรื่องใช้ชีวิตเรียบประหยัดและไม่โชว์รวยแต่ความประหยัดของเขาไม่ได้หยุดที่การกอดเงินสดไว้เฉยๆมันถูกแปลงเป็นต้นทุนต่ำระบบขายขนาดใหญ่และโมเดลธุรกิจที่ขยายได้นี่คือความต่างระหว่างประหยัดแบบกลัวจนกับประหยัดแบบสร้างอำนาจแบบแรกทำให้คุณหดเล็กลงแบบหลังทำให้คุณมีทุนไปคว้าโอกาสใหญ่ขึ้นถ้าคุณอยากใช้ข้อได้เปรียบนี้ให้เปลี่ยนคำถามอย่าถามแค่ว่าจะไม่เสียเงินได้ยังไงให้ถามว่าถ้าจะเสี่ยงอย่างมีระบบต้องจำกัดความเสียหายตรงไหนเริ่มจากเงินสำรอง6 เดือนก่อนแล้วค่อยสร้างกองทดลองเล็กๆศึกษาสินทรัพย์ทีละประเภทจดเหตุผลก่อนลงเงินและกำหนดจุดตัดสินใจไว้ล่วงหน้าคน 1% ไม่ได้ไม่มีความกลัวเขาแค่ไม่ปล่อยให้ความกลัวเป็น CEO ของชีวิตถ้าข้อนี้แทงใจคุณลองพิมพ์ไว้สั้นๆว่าคุณกลัวเสียอะไรมากที่สุดเงินต้นเวลาหน้าตาหรือคำวิจารณ์จากคนรอบตัวคำตอบนั้นจะบอกว่าคุกของคุณสร้างจากวัสดุอะไรแต่ถึงคุณจัดการความกลัวได้แล้วยังมีประตูอีกชั้นที่ไม่เท่ากันตั้งแต่แรกคนบางคนเดินเข้าไปขอทุนแล้วได้คำว่าโอกาสแต่คนส่วนใหญ่เดินเข้าไปแล้วได้คำว่าความเสี่ยงสูงนี่คือความเหลื่อมล้ำที่ไม่ต้องตะโกนเพราะมันซ่อนอยู่ในระบบอนุมัติถ้าคุณเคยรู้สึกว่าคนบางกลุ่มเริ่มเกมด้วยทางลัดคุณอาจไม่ได้คิดไปเองเพราะในโลกเงินจริงแหล่งทุนไม่ได้เปิดประตูเท่ากันให้ทุกคนข้อ 6 แหล่งเงินทุน 2 มาตรฐานครับคนธรรมดาขอกู้ 200,000 เพื่อเริ่มธุรกิจเล็กๆธนาคารถามสลิปเงินเดือนหลักประกันรายการเดินบัญชีและประวัติหนี้ทุกเม็ดแต่คนที่มีสินทรัพย์มีที่ดินมีพอร์ตหรือมีคอนเน็กชันเงินมักวิ่งเข้าหาเขาก่อนที่เขาจะต้องอธิบายยาวโลกการเงินไม่ได้ถามแค่ว่าคุณมีไอเดียดีไหมมันถามว่าถ้าคุณพลาดระบบยึดอะไรคืนได้บ้างนี่คือจุดที่ความเหลื่อมล้ำทำงานแบบเงียบที่สุดคนมีสินทรัพย์ใช้สินทรัพย์เป็นหลักประกันเพื่อกู้เงินไปซื้อสินทรัพย์เพิ่มส่วนคนไม่มีสินทรัพย์ต้องใช้แรงงานในอนาคตเป็นหลักประกันผลคือคนหนึ่งได้ต้นทุนเงินต่ำกว่าอีกคนได้เงื่อนไขแพงกว่าคนหนึ่งใช้หนี้เป็นสะพานอีกคนใช้หนี้เป็นโซ่กลไกของธนาคารไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อความยุติธรรมมันถูกออกแบบมาเพื่อบริหารความเสี่ยงและในสายตาระบบคนที่มีมากอยู่แล้วมักดูเสี่ยงน้อยกว่านี่คือความจริงที่แทงใจดำคุณอาจขยันกว่าซื่อสัตย์กว่าและอยากเปลี่ยนชีวิตมากกว่าแต่ถ้าคุณไม่มีหลักประกันระบบจะคิดดอกเบี้ยกับความจนของคุณแพงกว่าโรเบิร์ต โมเสสไม่ได้คุมนิวยอร์กด้วยตำแหน่งที่คนโหวตให้เขาคุมด้วยอำนาจในเอกสารงบประมาณหน่วยงานและโครงสร้างที่คนทั่วไปอ่านไม่ออกโลกการเงินก็คล้ายกันอำนาจไม่ได้อยู่ตรงป้ายหน้าประตูเสมอไปมันอยู่ในเงื่อนไขสินเชื่ออัตราดอกเบี้ยสิทธิ์เข้าถึงข้อมูลและคนที่คุณโทรหาได้เมื่อโอกาสมาถ้าคุณไม่มีโครงสร้างคุณจะต้องใช้แรงแลกทุกครั้งวิธีเปลี่ยนเกมคือสร้างความน่าเชื่อถือทางการเงินอย่างตั้งใจไม่ใช่แค่หวังว่าใครจะเห็นความดีของคุณจัดบัญชีให้สะอาดสร้างประวัติรายรับที่ตรวจสอบได้ลดหนี้บริโภคและเริ่มสะสมสินทรัพย์ที่ใช้เป็นฐานต่อรองถ้าทำธุรกิจเล็กให้แยกเงินร้านกับเงินส่วนตัวถ้ามีรายได้เสริมให้ทำให้มันมีหลักฐานเพราะในโลกเงินจริงสิ่งที่พิสูจน์ไม่ได้มักถูกตีราคาเป็นศูนย์อีกอย่างหนึ่งคือ connection อย่าฟังคำว่า connection แบบโลกสวยมันไม่ใช่การประจบคนรวยแต่มันคือการทำให้คนที่มีทรัพยากรรู้ว่าคุณน่าเชื่อถือคุณต้องอยู่ในวงที่มีข้อมูลก่อนตลาดมีคนเตือนก่อนพลาดและมีคนแนะนำก่อนประตูปิดคน 1% ไม่ได้เก็บความลับไว้ในห้องใต้ดินเขาเก็บไว้ในวงสนทนาที่คนทั่วไปไม่เคยเข้าไปนั่ง
ถ้าคุณรู้จักคนที่ยังคิดว่าขยันอย่างเดียวพอส่งคลิปนี้ให้เขาก่อนที่เขาจะเสียเวลาอีก10 ปีไม่ใช่เพื่อให้เขาเกลียดระบบแต่เพื่อให้เขาเลิกเดินเข้าประตูที่ไม่ได้เปิดไว้สำหรับเขาตั้งแต่แรกแต่การรู้ว่าประตูไม่เท่ากันยังไม่พอเพราะบางคนเห็นความไม่แฟร์แล้วกลายเป็นคนขมขื่นบางคนเห็นแล้วเริ่มสร้างกุญแจของตัวเองความต่างของสองกลุ่มนี้ไม่ได้อยู่ที่โชคอย่างเดียวมันอยู่ที่วิธีคิดว่าตัวเองเป็นเหยื่อถาวรหรือเป็นคนที่กำลังเรียนรู้ระบบเพื่อย้ายฝั่งนี่คือจุดสุดท้ายที่ผมปักหมุดไว้ตั้งแต่ต้นไม่ใช่เรื่องเทคนิคเงินแล้วแต่คือการเปลี่ยนสถานะทางจิตวิทยาจากคนที่ถามว่าทำไมโลกไม่แฟร์ไปเป็นคนที่ถามว่าถ้าโลกไม่แฟร์ฉันต้องเล่นยังไงข้อ 7 กฎการสลับฝั่งครับคนส่วนใหญ่ใช้ชีวิตเหมือนผู้โดยสารบนรถไฟเขารอเงินเดือนรอปรับเงินเดือนรอโบนัสรอรัฐช่วยรอเศรษฐกิจดีขึ้นแต่คนที่เริ่มคุมเกมจะถามอีกแบบเขาถามว่ารางรถไฟนี้พาไปไหนใครเป็นเจ้าของรางและฉันจะสร้างเส้นทางของตัวเองได้อย่างไรคำถามต่างกันปลายทางจึงต่างกันกฎการสลับฝั่งไม่ได้แปลว่าคุณต้องรวยทันทีมันแปลว่าคุณหยุดคิดแบบผู้ถูกเก็บเกี่ยวและเริ่มคิดแบบคนออกแบบระบบชีวิตตัวเองรายได้จากแรงงานยังจำเป็นแต่ต้องไม่ใช่แหล่งเดียวเงินสดยังจำเป็นแต่ต้องไม่ใช่ที่จอดถาวรความประหยัดยังดีแต่ต้องไม่ใช่การลดชีวิตจนไม่มีทุนไปสร้างอะไรเลยทุกอย่างมีหน้าที่ของมันถ้าคุณวางถูกที่กลไกทางจิตวิทยาคือ RAS หรือ Reticular Activating System สมองจะกรองข้อมูลตามสิ่งที่คุณเชื่อว่าตัวเองเป็นถ้าคุณเชื่อว่าตัวเองเป็นแค่ลูกจ้างที่ต้องเอาตัวรอดคุณจะเห็นแต่ค่าใช้จ่ายปัญหาและข้อจำกัดแต่ถ้าคุณเริ่มมองตัวเองเป็นผู้จัดสรรทุนแม้ทุนก้อนเล็กมากสมองจะเริ่มมองหาโอกาสลดรูรั่วและจับแพทเทิร์นที่เคยมองไม่เห็น Naval Ravikant พูดในแนวคิดเรื่อง leverage ไว้ชัดเจนยุคนี้คนไม่ได้ชนะด้วยแรงอย่างเดียวแต่ชนะด้วยทุนโค้ดสื่อระบบและคนคุณอาจไม่มีเงินล้านวันนี้แต่คุณมีทักษะมีเวลามีอินเทอร์เน็ตและมีสิทธิ์เลือกว่าจะเอาพลังงานไปแลกเงินสดอย่างเดียวหรือเอาไปสร้างสิ่งที่ทำงานแทนคุณในอนาคตนี่คือจุดเริ่มต้นของการย้ายฝั่งแบบไม่เพ้อฝันวิธีปฏิบัติคือทำแผน3ชั้นชั้นแรกปิดเลือดไหลจากหนี้บริโภคและค่าใช้จ่ายที่ซื้อการยอมรับชั้นที่2สร้างเงินสำรองและทักษะที่ตลาดจ่ายเงินจริงชั้นที่3เปลี่ยนเงินส่วนเกินเป็นสินทรัพย์หรือระบบที่สร้างรายได้อย่ากระโดดข้ามชั้นเพื่อดูฉลาดคนจำนวนมากพังเพราะอยากเล่นเกมคนรวยทั้งที่ฐานยังเป็นทรายและนี่คือรีลีสสั้นๆที่คุณควรได้ยินถ้าคุณเพิ่งรู้สึกว่าที่ผ่านมาเสียเปรียบคุณไม่ได้โง่คุณแค่ถูกสอนกติกาไม่ครบแต่อย่าใช้ความจริงข้อนี้เป็นข้ออ้างให้โกรธโลกไปเรื่อยๆความโกรธอาจปลุกคุณได้แต่ระบบชีวิตใหม่ต้องสร้างด้วยวินัยกฎสุดท้ายคืออย่าโชว์การย้ายฝั่งเร็วเกินไปคนที่เริ่มมีเงินนิดหน่อยมักอยากประกาศชัยชนะรถใหม่นาฬิกาใหม่ไลฟ์สไตล์ใหม่เพื่อให้คนอื่นรู้ว่าเขามาไกลแล้วแต่นั่นคือภาษีสังคมรูปแบบใหม่ถ้าคุณยังอยู่ระหว่างสร้างฐานจงเงียบ Stealth Wealth ไม่ใช่การทำตัวจนมันคือการไม่ให้สายตาคนอื่นลากคุณกลับไปเล่นเกมบริโภคคน 1% ไม่ได้ปกปิดทุกอย่างเพราะลึกลับเขาปกปิดบางอย่างเพราะรู้ว่าความสนใจของคนอื่นมีต้นทุนยิ่งคุณโชว์เร็วคุณยิ่งถูกดึงให้จ่ายเร็วยิ่งคุณเงียบคุณยิ่งมีเวลาปล่อยให้สินทรัพย์ทำงานและเมื่อถึงจุดนั้นคุณจะเข้าใจว่าอิสรภาพไม่เสียงดังเท่าความหรูหราแต่มันหนักแน่นกว่ามากนี่คือเส้นแบ่งจริงคนหนึ่งประหยัดเพื่อรอดเดือนนี้อีกคนประหยัดเพื่อซื้ออำนาจในอีก10 ปีคนหนึ่งกลัวเงินหายอีกคนกลัวชีวิตทั้งชีวิตถูกใช้ไปโดยไม่เคยเป็นเจ้าของอะไรเลยและถ้าคุณเข้าใจ7 ข้อนี้แล้วคุณจะไม่มองคำว่าขยันและประหยัดแบบเดิมอีกเพราะมันไม่ใช่คำโกหกทั้งหมดแต่มันเป็นความจริงครึ่งเดียวและความจริงครึ่งเดียวอันตรายพอๆกับคำโกหกทั้งประโยคถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้คุณควรเห็นแล้วว่าปัญหาไม่ได้อยู่ที่คุณประหยัดไม่พอปัญหาคือคุณอาจประหยัดอยู่ในระบบที่ออกแบบให้เงินสดอ่อนแรงลงทุกปีคุณถูกสอนให้รักษาเงินแต่ไม่ถูกสอนให้รักษากำลังซื้อถูกสอนให้กลัวหนี้แต่ไม่ถูกสอนให้แยกหนี้ที่ซื้อภาระออกจากหนี้ที่ซื้อสินทรัพย์เงินเฟ้อคือมือที่มองไม่เห็นซึ่งลดพลังเงินสดดอกเบี้ยเงินฝากคือยาชาที่ทำให้คุณรู้สึกปลอดภัยหนี้ของคน 1% คือเครื่องมือไม่ใช่ตราบาปภาษีทำให้รายได้จากแรงงานถูกหักก่อนคิดเกม loss aversion ทำให้คุณกลัวการเสียมากกว่ากลัวการติดอยู่ที่เดิม
แหล่งทุน2 มาตรฐานทำให้คนมีสินทรัพย์ต่อยอดได้ง่ายกว่าและกฎการสลับฝั่งคือการหยุดเป็นคนที่ระบบเก็บเกี่ยวแล้วเริ่มเป็นคนที่ออกแบบกระแสเงินของตัวเองทางเลือกไม่ได้สวยหรูคุณจะอยู่ฝั่งเดิมก็ได้ประหยัดต่อไปทำงานต่อไปและหวังว่าโลกจะเมตตาหรือคุณจะเริ่มเรียนรู้กติกาจริงทีละข้อสร้างฐานเงินสดที่จำเป็นสร้างทักษะสร้างสินทรัพย์และใช้ความเงียบเป็นเกราะไม่ต้องประกาศไม่ต้องอวดแค่หยุดปล่อยให้ระบบใช้ความไม่รู้ของคุณเป็นแหล่งรายได้ถ้าคลิปนี้ทำให้คุณเห็นเกมชัดขึ้นกดไลค์เพื่อบอกระบบว่าเนื้อหาแบบนี้ควรถูกส่งต่อไปถึงคนที่ยังคิดว่าการอดออมอย่างเดียวจะช่วยให้ชนะเกมเงินได้และถ้าคุณรู้แล้วว่าการประหยัดอย่างเดียวไม่พอคลิปบนหน้าจอตอนนี้จะพาคุณไปดูเครื่องมืออีกชั้นวิธีคิดเรื่องสินทรัพย์กระแสเงินสดและการสร้าง leverage เพราะรู้ว่าระบบเอาเปรียบคุณอย่างไรยังไม่พอคุณต้องรู้ด้วยว่าจะสร้างอาวุธของตัวเองจากตรงไหนคนที่จนที่สุดไม่ใช่คนที่มีเงินน้อยที่สุดแต่คือคนที่ยอมให้ความเชื่อเก่าคุมชีวิตใหม่ของตัวเองและนี่คือ Money Control สวัสดีครับ